สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับและสวัสดีเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับใน EP นี้ทางช่อง T T Style ก็มีงาน DIY มาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกเช่นเคยนะครับเป็นงาน DIY โมเดลนะครับโมเดลฉากไดโอรามาสำหรับฟิกเกอร์ทหารนะครับหรือโมเดลทหารนั่นเองส่วนวัสดุและวิธีการทำนั้นได้รับชมได้เลยครับ